เข้าไปน้ำตกร้อนจังหวัดกระบี่13 เมษายน 58น้ำตกร้อนคลองท่อมจับมือกันจ้าเราเนี่ยไปช่วยรถพี่ไปพี่น้ำตกร้อนคลองท่อมค่าเข้าคนละ20